แบบนี้เพื่อให้รู้หน้าตามันแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันนะครับก็จะได้เป็นโรงเรียนสีขาวนะครับที่นี่ที่ต้องมาให้กับเพื่อนนักเรียนครับที่รับหนูชื่อ